สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตักจะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Melted Honey นะคะฝากน้ำผึ้งไว้กับหมีของนักเขียน Little Bear 96เรื่องนี้เป็นแนว Feel Good นะคะเป็น Omega Verse นะคะเรื่องนี้นะคะอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปตามอ่านเป็นอย่างมากนะคะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องแนว Feel Good ที่ดีที่สุดของปี 2021 นะคะใครสนใจนะคะติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้พระเอกของเรานะคะชื่อว่าพีมนะคะเป็นอัลฟาสายรุกนะคะแต่แบบจะออกสาวหน่อยๆเนื่องจากว่าความรักครั้งเก่านะคะจบลงแบบไม่ดีนะคะพระเอกก็คือไม่เชื่อเรื่องของความรักนะคะแล้วก็กลายเป็นคนชอบวันไนท์สแตนด์พระเอกนะคะทำงานเป็นหัวหน้าครีเอทีฟบริษัทหนึ่งนะคะทำคอนเทนต์ลง YouTube นะคะมีช่องที่ชื่อว่า No Bad Wifeโดยพระเอกนะคะเป็นหัวหน้าทำคอนเทนต์ของทีมที่1นะคะแล้วก็มีเพื่อนสนิทนะคะอยู่ที่บริษัทเดียวกันนะคะเป็นหัวหน้าทีมที่2นายเอกของเรานะคะชื่อว่าชานินนะคะก็คือทำงานที่บริษัทเดียวกันกับพระเอกแต่ชานินนะคะทำหน้าที่เป็นตากล้องของทีมที่2นะคะซึ่งเป็นทีมของเพื่อนพระเอกวันหนึ่งนะคะนายเอกก็คือบังเอิญย้ายมาเป็นเพื่อนบ้านของพระเอกพอดีนายเอกนะคะเป็นโอเมก้านะคะสุขภาพก็คือไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคือแทบจะไม่มีกลิ่นฟีโรโมนอะไรเลยนะคะพระเอกเจอนายเอกครั้งแรกเนี่ยก็คิดว่านายเอกเป็นเบต้านะคะเพราะว่าไม่เคยได้กลิ่นอะไรจากนายเอกเลยเรื่องราวของคนทั้งคู่นะคะก็คือเริ่มต้นในวันส่งท้ายปีเก่านะคะโดยที่บริษัทนะคะก็คือจัดงานเลี้ยงปีใหม่คืนนั้นพระเอกนะคะพิมพ์ก็คือแบบสนุกมากนะคะดื่มเหล้าเมาสุดๆพ่อขากลับนะคะเพื่อนของพิมพ์นะคะก็ฝากชานินนะคะให้พิมพ์เนี่ยไปส่งที่ห้องเพราะว่าเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันและโชคชะตานะคะเหมือนจะเล่นงานกับคนทั้งคู่นะคะในคืนนั้นนะคะตอนที่พิมพ์เนี่ยไปส่งชานินนะคะชานินนะคะเกิดฮีทขึ้นมาทั้งที่แบบชานินนะคะในรอบปีก็คือแบบแทบจะไม่ฮีทเลยและในคืนนั้นนั่นเองนะคะพระเอกก็คือไม่สามารถทนต่อสัญชาตญาณได้นะคะสุดท้ายทั้งคู่ก็แบบมี NC กันพอตื่นขึ้นมานะคะทั้งคู่ก็คือแบบเลิกลากนะคะเพราะว่า NC เมื่อคืนมันแบบคือไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนะคะมันเป็นอุบัติเหตุชานินนะคะเข้าไปขอโทษพีมนะคะแล้วพีมก็ขอโทษชานินเช่นกันหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็คือแบบแยกย้ายกันนะคะพิมก็คือกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดอ่างทองหลังจากวันปีใหม่ผ่านไปนะคะพิมกลับมาที่คอนโดนะคะก็บังเอิญเจอชานินพอดีแล้วก็ทำให้ทราบว่าชานินนะคะกำลังจะแบบตรวจว่าตัวเองท้องหรือเปล่าพอผลตรวจออกมานะคะแบบว่าพบว่าชานินไม่ท้องทั้งคู่ก็แบบโล่งใจแต่ใน1 เดือนหลังจากนั้นนะคะชานินก็คือเริ่มอาการไม่ดีตอนแรกนะคะชานินก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะอาการไม่ดีเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็เครียดแต่จริงๆนะคะก็คือว่าชานินท้องและผลตรวจครั้งก่อนนะคะผิดพลาดเพราะว่าตรวจเร็วเกินไปนายเอกกับพระเอกนะคะก็คือมานั่งคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีนะคะว่าจะแบบเก็บเด็กคนนี้ไว้หรือไม่นะคะสุดท้ายทั้งคู่นะคะก็ตัดสินใจที่จะทำแท้งนะคะไม่เก็บเด็กคนนี้ไว้เนื่องจากว่าเด็กคนนี้นะคะเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจแต่เมื่อถึงวันนัดทำแท้งเข้าจริงๆแล้วนะคะทั้งชานินและพีมนะคะเกิดรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากชานินนะคะคือไม่อยากเอาเด็กคนนี้ออกนะคะคือชานินเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะคะชานินมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้นะคะจะเป็นครอบครัวคนเดียวนะคะที่เขามีส่วนพีมนะคะก็คือแบบวันนั้นรู้สึกกระวนกระวายใจแปลกๆนะคะสุดท้ายนะคะพิมก็เลยตัดสินใจถามชานินอีกรอบนึงนะคะก่อนที่จะทำแท้งว่าชานินนะคะยังต้องการเก็บเด็กคนนี้ไว้หรือไม่นะคะและนายเอกนะคะก็สารภาพไปว่านายเอกนะคะอยากที่จะเก็บเด็กคนนี้ไว้สุดท้ายนะคะทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะเป็นพ่อและแม่นะคะของเด็กคนนี้ตั้งใจว่าจะช่วยกันเลี้ยงดูเด็กคนนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ตกลงกันว่าจะไม่แต่งงานกันเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้รักกันหลังจากที่ตัดสินใจเก็บเด็กไว้นะคะพิมก็คือทำตามความตั้งใจของตัวเองนะคะก็คือว่าเข้าไปดูแลชานินกับลูกเป็นอย่างดีนะคะเข้าไปทำอาหารให้นายเอกกินทุกวันนะคะแล้วก็มีการแบบคือขอนายเอกนะคะย้ายจากทีมที่2นะคะมาเป็นตากล้องทีมของตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้ชานินนะคะอยู่ในสายตาตลอดเวลาช่วงแรกๆนะคะพิมก็รู้สึกแค่เอ็นดูชานินนะคะเพราะว่าชานินเป็นแบบเหมือนเด็กแบบ
ซื่อๆใสๆนะคะคือนายเอกนะคะไม่ใช่สเปคของพระเอกเลยเพราะว่าพระเอกคือแบบชอบคนกล้ามโตๆแต่ชานินเนี่ยก็เป็นแบบโอเมก้าร่างบางธรรมดาคนหนึ่งแต่เมื่อนะคะพิมพ์ได้มีโอกาสใช้เวลากับชานินนานเข้านะคะพิมพ์ก็คือเริ่มรู้สึกแบบแปลกๆกับนายเอกพิมพ์นะคะเริ่มแบบรู้สึกแบบขัดหูขัดตานะคะเวลามีคนมาจีบชานินนะคะและพิมพ์นะคะก็คือแบบเริ่มแบบไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่ะคือรู้สึกยังไงกับชานินกันแน่วันหนึ่งนะคะชานินก็คือซุ่มซ่ามนะคะเดินสะดุดนะคะจนตัวเองเนี่ยขาแพลงนะคะพิมพ์ก็คือเสนอตัวนะคะเข้าไปดูแลชานินอย่างใกล้ชิดนะคะโดยวันนั้นนะคะพิมพ์ก็คือเสนอตัวนะคะไปช่วยชานินอาบน้ำชานินนะคะก็คือแบบตอบปฏิเสธพิมพ์นะคะแต่พิมพ์ก็คือแบบเป็นห่วงนะคะกลัวว่าชานินเนี่ยอาบน้ำไม่สะดวกเพราะแบบคือขาแบบใส่เฟือกอ่อนไว้อะไรแบบนี้แต่เรื่องนะคะก็มาเกิดขึ้นจนได้นะคะพอพิมพ์นะคะแบบเห็นชานินถอดเสื้อนะคะได้เห็นแบบหลังเปลือยเปล่าของแบบชานินนะคะพิมพ์ก็เกิดนะคะนึกไปถึงวันที่ตัวเองมี NC กับชานินครั้งแรกนะคะแล้วพิมพ์ก็คือรู้สึกเกิดมีอารมณ์ขึ้นมานะคะในคืนนั้นเองนะคะพิมพ์ก็คือรู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะว่าตัวเองอ่ะคือไม่ได้รู้สึกแค่เอ็นดูนายเอกนะคะคือพิมพ์รู้สึกนะคะว่าตัวเองอ่ะชอบชานินเข้าไปแล้วนะคะหลังจากที่เริ่มรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะพิมพ์ก็คือพยายามหาหนทางตีเนียนเข้าไปแบบใช้เวลากับชานินนะคะโดยพิมพ์นะคะค่อยๆแบบย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องของชานินนะคะโดยใช้ข้ออ้างว่าแบบชานินนะคะแบบท้องโตนะคะแล้วก็แบบเริ่มติดกลิ่นของตัวเองจนทุกวันนี้นะคะก็เหมือนกับว่าพิมพ์กับชานินก็คือเหมือนอยู่แบบบ้านเดียวกันไปแล้วพิมพ์นะคะค่อยๆแสดงออกถึงการกระทำนะคะให้ชานินรู้ว่าตัวเองชอบชานินนะคะก็เหมือนจะรับรู้ความรู้สึกของพิมพ์อยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็คือไม่มั่นใจเพราะว่าตัวเขาเองนะคะไม่ใช่สเปคอะไรที่พิมพ์ชอบเลยและชานินนะคะก็คิดว่าเป็นไปได้ที่พิมพ์นะคะมาดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าแค่ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องรับผิดชอบชานินเท่านั้นวันหนึ่งนะคะที่ออฟฟิศของพิมพ์เนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งนะคะเป็นโปรเจกต์ที่ดึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะเข้ามาร่วมงานกับช่อง YouTube No Bad Wife นะคะและอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับการเลือกนะคะดันเป็นแฟนเก่าของพระเอกเนื่องจากว่าความรักครั้งก่อนมันจบลงไม่ดีนะคะพระเอกก็คือรู้สึกอึดอัดมากที่ต้องทำงานกับแฟนเก่านะและแฟนเก่าของพระเอกนะคะพอเจอพระเอกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือมาตามตื้อตามง้อพระเอกนะคะพระเอกก็คือพยายามบอกตัดความสัมพันธ์กับแฟนเก่าทันทีนะแต่แฟนเก่าก็คือแบบตามตื้อไม่เลิกนะคะแล้วก็คือแบบคอยโทรตามหาพิมพ์นะคะโดยใช้ข้ออ้างเรื่องแบบงานเป็นประจำชานินนะคะก็คือสังเกตได้นะคะว่าพิมพ์ก็คือยังมีการติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ชานินนะคะก็คิดไปว่าพิมพ์นะคะก็อาจจะยังแบบรักแฟนเก่าอยู่แล้วก็อาจจะกลับไปคบกับแฟนเก่าชานินนะคะก็คือแอบรู้สึกหน่วงในใจนะเพราะว่าตอนนี้คือชานินแอบตกหลุมรักพิมพ์ไปแล้วนะคะเพราะว่าพิมพ์นะคะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากนะแล้วก็คือดูแลชานินเป็นอย่างดีชานินนะคะคือรู้สึกว่าถ้าพิมพ์จะมีความรักครั้งใหม่นะคะชานินก็ไม่อยากที่จะเป็นตัวถ่วงของพิมพ์ดังนั้นนะคะในคืนหนึ่งนะคะชานินก็เลยตัดสินใจบอกพิมพ์ไปว่าถ้าพิมพ์นะคะจะมีรักครั้งใหม่นะคะก็คือไม่ต้องแบบคือห่วงเขานะคะคือแค่ดูแลลูกก็พอนะคะชานินนะคะสารภาพไปว่าเขานะคะรู้สึกว่าได้ขโมยชีวิตครึ่งหนึ่งของพิมพ์ไปแล้วนะคะจากการที่แบบท้องโดยแบบไม่ตั้งใจนะคะดังนั้นชีวิตที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งนะคะชานินก็อยากจะให้พิมมีความสุขกับคนรักที่พิมเลือกพอพระเอกนะคะคือแบบได้ฟังคำสารภาพนะคะพระเอกก็คือแบบคือตกใจนะคะเพราะไม่คิดว่าชานินคือจะยังรู้สึกว่าโทษตัวเองเรื่องท้องอยู่นะแล้วก็ไม่คิดว่าชานินจะไม่รู้ความรู้สึกที่พิมนะคะมีต่อชานินพิมนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะสารภาพไปเลยนะคะว่าเขานะคะชอบชานินนะแล้วก็การที่ไปคุยกับแฟนเก่าก็เพื่อต้องการบอกตัดความสัมพันธ์เดิมๆเท่านั้นนะคะและพิมนะคะก็ขอชานินเป็นแฟนในคืนนั้นนะคะชานินนะคะเมื่อได้ฟังคำสารภาพรักของพิมนะคะก็คือตกใจนะคะแต่นะคะชานินก็คือแบบดีใจด้วยนะคะแล้วก็คือแบบ
ตอบตกลงนะคะเป็นแฟนกับพีมในคืนนั้นหลังจากได้เป็นแฟนกันนะคะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็แบบดีมากนะคะคือพีมก็คือมีแบบพาชานินไปเดทนะพอมีคนเห็นพีมกับชานินแล้วก็ถามว่าชานินเป็นใครนะคะพีมก็แบบตอบไปแบบภูมิใจมากว่านี่แบบเป็นแฟนของตัวเองอะไรแบบเนี้ยและในวันหนึ่งนะคะพีมก็คือตัดสินใจนะคะสารภาพกับคนในออฟฟิศไปเลยนะคะว่าคือทางคู่เนี่ยคือคบกันอยู่และลูกในท้องของชานินนะคะก็คือลูกของพีมนั่นเองทั้งเพื่อนและก็ลูกน้องนะคะก็คือตกใจในคำสารภาพของพีมนะคะแต่ก็คือพอจะเดาความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ได้นะคะเพราะว่าตลอดเวลาในออฟฟิศนะคะพีมจะแบบดูแลชานินเป็นอย่างดีเวลานะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะจนสุดท้ายชานินก็คือคลอดเด็กน้อยออกมานะคะและทั้งคู่ก็คือแบบดูแลเด็กน้อยจนกระทั่งอายุ6 เดือนวันหนึ่งนะคะพิมก็บอกชานินไปว่าเขานะคะจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลูกนะคะลงช่อง YouTube เพราะว่าผู้ชมนะคะคือรีเควสอยากดูแบบคอนเทนต์นี้มากแต่เมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงนะคะพิมก็คือทำเซอร์ไพรส์ชานินนะคะขอชานินแต่งงานนะคะโดยได้รับความร่วมมือนะคะจากแบบคนในออฟฟิศแล้วก็ครอบครัวและแน่นอนว่านะคะชานินก็คือตอบตกลงแต่งงานกับพีมนะคะความฝันของชานินนะคะที่จะได้มีครอบครัวที่มีความสุขนะคะก็คือเป็นจริงและนั่นนะคะก็คือตอนจบนะคะของนิยายวายเรื่อง Melted Honey นะคะฝากน้ำผึ้งไว้กับหมีของนักเขียน Little Bear 96 เรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแบบตอนที่ออนแอร์แบบวันเว้นวันคือเราแบบติดหนักมากนะคะคือแบบรอทุกวันว่าเมื่อไหร่นะเขียนจะมาอัพอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรื่องนี้เขียนแบบดีมากนะคะอ่านไปก็จะแบบรู้สึกแบบน่ารักนะคะจะมีโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยให้เราคอยตามลุ้นนะคะแล้วก็จะแบบมีโมเมนต์แบบหวานๆให้ไปเสพเรื่องนี้นะคะคือบอกอีกทีนะคะว่าอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปอ่านส่วนตัวคิดว่าแนวฟีลกู๊ดนะคะเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดของปีนะคะยังไงนะคะวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย